นาวิกโยธินสหรัฐดำเนินการยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศในระหว่างการฝึก Fuji Fighter 24.4 บนศูนย์การฝึกรบผสมเหล่าค่าย Fuji Combined Arms Training Center แคมป์ Fuji Japan 26 กันยายน 2024 Fuji Fighter เป็นการฝึกซ้อมประจำวงรอบที่ทำให้เหล่านาวิกโยธินที่ปฏิบัติงานในญี่ปุ่นมีโอกาสดำเนินการฝึกซ้อมรบผสมเหล่าด้วยกระสุนจริงและรักษาความพร้อมปฏิบัติการความเจียนจัดทางยุทธวิธีและความร้ายแรงของพลังทำลายภายในแนวห่วงโซ่เกาะชั้นแรกนาวิกโยธินได้รับการส่งกำลังไปประจำการในส่วนหน้าในภูมิภาคอินโดแปซิฟิกภายใต้กรมนาวิกโยธินที่ 4 กองพลนาวิกโยธินที่ 3 4th Marines 3rd Marine Division ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผนส่งเข้าวางกำลังประจำการของหน่วย Unit Deployment Program การยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศเป็นการเคลื่อนที่ของกองกำลังทางทหารภาคพื้นดินโดยอากาศยานบินขึ้นและลงในแนวดิ่ง Vertical Take-off and Landing เช่นเฮลิคอปเตอร์เพื่อยึดและครองภูมิประเทศสำคัญซึ่งยังไม่ได้รับการรักษาอย่างเต็มที่และโจมตีโดยตรงกับกองกำลังศัตรูหลังแนวของข้าศึกนอกเหนือจากการฝึกทหารราบตามแบบแล้วหน่วยการยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศมักได้รับการฝึกเรื่องการลงทางดิ่งและการโรยตัวด้วยเชือกเร่งด่วนและการขนส่งทางอากาศยุทธภัณฑ์ของพวกเขาบางครั้งได้รับการออกแบบหรือดัดแปลงเพื่อให้การขนส่งหรือบรรทุกลำเลียงภายในอากาศยานดีขึ้นคู่มือภาคสนามของกองทัพสหรัฐ Field Manual FM 1-02 FM 101-5-1 อธิบายถึงปฏิบัติการยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศเป็นปฏิบัติการที่กองกำลังจู่โจมการรบการสนับสนุนการรบและการสนับสนุนการช่วยรบ Combat Service Support โดยใช้อำนาจการยิงความคล่องตัวในการเคลื่อนที่และการบูรณาการของเฮลิคอปเตอร์และดำเนินกลยุทธ์บนสนามรบอย่างครบวงจรภายใต้การควบคุมของผู้บัญชาการดำเนินกลยุทธ์ทางบกหรือทางอากาศเพื่อเข้าโจมตีและทำลายกองกำลังของศัตรูหรือยึดครองและรักษาภูมิประเทศสำคัญที่โดยปกติอยู่หลังแนวข้าศึกเนื่องจากข้อจำกัดในการโหลดลำเลียงของเฮลิคอปเตอร์กองกำลังการยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศจึงมักเป็นทหารราบเบาแม้ว่าจะมียานรบหุ้มเกราะบางอย่างเช่น BMD-1 ของรัสเซียที่ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้เหมาะกับเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงหนักซึ่งช่วยให้กองกำลังจู่โจมสามารถประสานความคล่องตัวทางอากาศด้วยระดับหนึ่งในการเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ภาคพื้นของกองทหารราบยานเกราะกองทหารจู่โจมแบบต่อเนื่องมักจะขึ้นอยู่กับการยิงสนับสนุนทางอากาศจากเฮลิคอปเตอร์โจมตีเฮลิคอปเตอร์ใช้งานทั่วไปหรืออากาศยานปีกตรึงที่คุ้มกันพวกเขาแนวคิดที่เรียกว่าการดำเนินกลยุทธ์แนวดิ่งบนเครื่องต้องอาศัยความสามารถในการถ่ายโอนกองกำลังทหารราบเบาหน่วยยานยนต์หรือหน่วยทหารราบยานเกราะด้วยเครื่องบินขึ้นและลงในแนวดิ่ง Vertical Take-off and Landing หรือบินขึ้นและลงจอดระยะสั้น Short Take-off and Landing การยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศ Air Assault ไม่ควรสับสนความหมายกับการจู่โจมทางอากาศ Air Attack การโจมตีทางอากาศ Air Strike หรือการตีฉกฉวยทางอากาศ Air Raid ซึ่งทั้งหมดอ้างถึงการโจมตีโดยใช้อากาศยานเพียงลำพังเช่นการทิ้งระเบิดการยิงรัวจากเครื่องบิน Strafing และอื่นๆนอกจากนั้นการยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศไม่ควรสับสนความหมายกับการยุทธส่งทางอากาศ Airborne Assault ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อพลร่มและอาวุธสิ่งอุปกรณ์ของพวกเขาถูกทิ้งลงโดยร่มชูชีพจากอากาศยานขนส่งที่มักเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการยุทธศาสตร์เชิงรุกการจัดหน่วยและภารกิจการยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศและการขนส่งทางอากาศ Air Mobility เป็นแนวคิดที่เกี่ยวข้องกันอย่างไรก็ตามการยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศเป็นการส่งกำลังเข้าไปรบอย่างชัดเจนมากกว่าการขนส่งไปยังพื้นที่ใกล้เคียงกับการสู้รบหน่วยการยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศอาจแตกต่างกันไปในแต่ละองค์กรการใช้เฮลิคอปเตอร์ไม่เพียงแต่ในการขนส่งเท่านั้นหากแต่ยังรวมถึงการยิงสนับสนุนทางอากาศโดยใกล้ชิดเฮลิคอปเตอร์การส่งกลับสายแพทย์และภารกิจการจัดหาจัดส่งอาวุธส่วนปืนใหญ่เคลื่อนที่ในอากาศมักถูกกำหนดให้ใช้ในการยุทธเคลื่อนที่ทางอากาศหน่วยมีขนาดแตกต่างกันไปแต่โดยทั่วไปแล้วจะเป็นหน่วยขนาดกองร้อยหรือกองพลน้อยหน่วยเคลื่อนที่ทางอากาศได้รับการออกแบบและฝึกฝนสำหรับการแทรกซึมทางอากาศและการโจมตีปีกของข้าศึกแนวดิ่งการดำเนินกลยุทธ์ซึ่งในกองทหารไม่ว่าจะหย่อนทิ้งลงทางอากาศหรือเครื่องลงจอดโจมตีพื้นที่ส่วนหลังและทางปีกของกองกำลัง
โดยมีผลต่อการตัดขาดหรือโอบล้อมกองกำลังการส่งกำลังเพิ่มเติมทางอากาศและการถอนตัวทางอากาศหากจำเป็นประวัติศาสตร์ของกรมนาวิกโยธินที่ 4 4th Marine Regiment กรมนาวิกโยธินที่ 4 มีการจัดตั้งครั้งแรกในเดือนเมษายน 1914 ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังฐานส่วนหน้านาวิกโยธิน Marine Corps Advanced Base Force กรมได้เคลื่อนกำลังพลพร้อมอาวุธไปอยู่ในตำแหน่งพร้อมรบที่สาธารณรัฐโดมินิกันปีถัดไปเพื่อปฏิบัติหน้าที่รักษาสันติภาพที่กินเวลานานถึง 10 ปีนาวิกโยธินที่ 4 ได้รับการบรรจุใหม่ไปยังซานดิเอโกในปี 1924 2 ปีต่อมากรมได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่รักษาขบวนไปรษณีย์ทางภาคตะวันตกของสหรัฐอเมริกาต้นปี 1927 ได้ออกเดินทางแล่นเรือข้ามมหาสมุทรไปเซี่ยงไฮ้ภารกิจหลักของพวกเขาคือการปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของชาวอเมริกันแม้ว่าจะมีการปะทุของความไม่สงบภายในเป็นระยะแต่การปฏิบัติหน้าที่ในจีนเป็นเวลา 14 ปีของนาวิกโยธินที่ 4 ถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่อย่างสงบสุขเป็นส่วนใหญ่ในช่วงปลายปี 1941 สงครามได้เริ่มต้นขึ้นในตะวันออกไกลเมื่อวันที่ 28 พฤศจิกายนยุคสมัยของนาวิกโยธินสหรัฐในจีนหรือที่เรียกว่า China Marines สิ้นสุดลงเมื่อกรมทหารชุดสุดท้ายออกเดินเรือไปยังฟิลิปปินส์พวกเขามาถึงในวันที่ 1 ธันวาคมและได้รับมอบหมายให้ปกป้องสถานีทางเรือที่โอลองกาโปและในบริเวณใกล้เคียงมาริเวเลส 7 วันต่อมากองทหารญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกที่ลูซอนและนาวิกโยธินที่ 4 อยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพบกสหรัฐและต่อมาได้รับมอบหมายให้ปกป้องป้อมปราการที่มั่นบนเกาะกอเรคิดอร์ซึ่งคอยเฝ้าทางเข้าอ่าวมะนิลาในอีก 4 เดือนข้างหน้ากรมนาวิกโยธินที่ 4 เกิดขึ้นจากกรมทหาร 2 กองพันมาเป็น1 ใน 5 กองพันอยู่ในกระบวนการที่กำลังกลายเป็นหนึ่งในหน่วยที่เก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์นาวิกโยธินเมื่อตำแหน่งป้องกันลดลงและหน่วยต่างๆสลายตัวผู้หลงทางที่มีสถานะเปรียบดังคนที่พลัดหลงเร่ร่อนจากกองทัพบกและกองทัพเรือสหรัฐรวมถึงมีหน่วยรบขนาดเล็กของฟิลิปปินส์ได้รับการบรรจุเข้าร่วมการต่อต้านบนคาบสมุทรปาตาอันสิ้นสุดลงในวันที่ 9 เมษายนปล่อยให้เหล่าทหารปืนใหญ่ของญี่ปุ่นมุ่งเป้าไปที่เกาะกอเรคิดอร์ได้ยานยกพลขึ้นบกเริ่มเคลื่อนตัวเข้าสู่เกาะในช่วงเย็นของวันที่ 5 พฤษภาคมในช่วงบ่ายของวันรุ่งขึ้น General พลเอกจอนาธาน เวนไรท์ผู้บัญชาการกองกำลังสหรัฐในฟิลิปปินส์ยอมจำนนนาวิกโยธินที่ 4 ได้เผาธงของตนและก็ยุติการดำรงอยู่เพียงชั่วคราวกรมได้ฟื้นคืนกลับมาอีกครั้งในเดือนกุมภาพันธ์ 1944 เมื่อได้รับการคืนสภาพใหม่ในเกาะกัวดาคานาลจากหน่วยของกรมจู่โจมนาวิกโยธินที่ 1 1st Marine Raider Regiment กรมทหารใหม่นาวิกโยธินที่ 4 ยึดเกาะเอมิราอูในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนกลางต่อมาเป็นส่วนหนึ่งของกองพลน้อยนาวิกโยธินเฉพาะการที่ 1 ซึ่งมีส่วนร่วมในการยึดเกาะกวมกลับคืนมาในไม่ช้ากองพลน้อยก็กลายมาเป็นกองพลนาวิกโยธินที่ 6 และพร้อมกับกรมทหารอื่นๆนาวิกโยธินที่ 4 ได้ขึ้นบกที่โอกินาวาเมื่อวันที่ 1 เมษายน 1945 หลังจากที่ญี่ปุ่นยอมแพ้นาวิกโยธินที่ 4 ก็แยกออกไปและได้รับคำสั่งให้ยึดครองฐานทัพเรือญี่ปุ่นที่โยคุโซโกะในเวลาต่อมาในฐานะส่วนหนึ่งของการลดจำนวนทหารหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 กรมนี้จึงถูกยุบสถานะในปี 1951 กรมนาวิกโยธินที่ 4 ได้รับการเปิดปฏิบัติงานอีกครั้งที่ค่ายเพนเดลตันรัฐแคลิฟอร์เนียในปีถัดมาเรือได้แล่นไปญี่ปุ่นพร้อมกับส่วนที่เหลือของกองพลนาวิกโยธินที่ 3 เมื่อกองพลถูกโอนไปยังโอกินาวาในปี 1955 นาวิกโยธินที่ 4 ย้ายไปที่คาเนโอเฮฮาวายซึ่งพวกเขาอยู่ที่นั่นจนกระทั่งกองพลมีความมุ่งมั่นต่อเวียดนามในปี 1965 ในปี 1972 กรมนี้ได้ย้ายไปตั้งรกรากที่โอกินาวาซึ่งเป็นฐานทัพในปัจจุบันในปี 1990 ถึง 1991 นาวิกโยธินที่ 4 เข้าร่วมในปฏิบัติการโล่ทะเลทราย Operations Desert Shield และปฏิบัติการพายุทะเลทราย Desert Storm ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของกำลังรบสเตอร์น้ำสเตอร์บกนาวิกโยธินที่ 3 3 Marine Amphibious Force ตั้งแต่นั้นมากรมนาวิกโยธินที่ 4 ก็ได้มีส่วนร่วมในการฝึกร่วมหลายครั้งซึ่งได้นำกรมทหารไปในพื้นที่ทั่วทั้งเอเชียและตะวันออกกลาง
กรมนาวิกโยธินที่ 4 เป็นกรมทหารราบของกองทัพนาวิกโยธินสหรัฐมีฐานทัพที่แคมป์ชวาบโอกินาวาญี่ปุ่นเป็นส่วนหนึ่งของกองพลนาวิกโยธินที่ 3 จากกำลังรบนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 3 3 Marine Expeditionary Force กรมนาวิกโยธินที่ 4 ดำเนินกลยุทธ์ชายฝั่งเพื่อยึดรักษาหรือยึดครองภูมิประเทศทางทะเลสำคัญในการบังเกิดขึ้นพร้อมกันร่วมกับพันธมิตรและกำลังร่วมที่เชื่อมต่อและแบ่งปันข้อมูลถึงกันผ่านระบบอินเทอร์เน็ตเพื่อยับยั้งการรุกรานของศัตรูหรือเพื่อเอาชนะการโจมตีของศัตรูกองร้อยกองบังคับการกรมตั้งอยู่ที่แคมป์ชวาบโอกินาวาและประกอบด้วยกองพันทหารราบนาวิกโยธินและกองร้อยยานหุ้มเกราะบาวลาดตระเวน Light Armored Reconnaissance จากทั่วทั้งกองทัพนาวิกโยธินที่เข้าวางกำลังเป็นส่วนหน้ายังโอกินาวาและกองพลนาวิกโยธินที่ 3 สำหรับการหมุนเวียนกำลัง 6 เดือนภายใต้แผนเคลื่อนย้ายเข้าวางกำลังของหน่วย The Unit Deployment Program กองร้อยกองบังคับการที่แคมป์ชวาบโอกินาวา Unit Deployment Program Battalion 1 กองพัน UDP ที่ 1 ที่แคมป์ชวาบโอกินาวากองพัน UDP ที่ 2 ที่แคมป์ชวาบโอกินาวากองร้อยยานหุ้มเกราะบาวลาดตระเวน UDP ที่แคมป์ชวาบโอกินาวากองพัน UDP ที่ 3 ที่แคมป์ชวาบโอกินาวา UDP Battalion 3 ขึ้นสมทบเป็นเวลา 6 เดือนของปีส่วนอีก 6 เดือนจะสนับสนุนกำลังรบหมุนเวียนนาวิกโยธินดาวิน Marine Rotational Force Darwin และกำลังรบนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 1 1 Marine Expeditionary Force ขณะที่หน่วย UDP ที่ประจำการอยู่จะถูกผนวกเข้ากับกรมนาวิกโยธินที่ 4 กรมนาวิกโยธินที่ 4 และหน่วยที่ขึ้นสมทบเป็นกำลังรบได้รับมอบหมายจาก Indo-Pacific Command หน่วยบัญชาการทหารสหรัฐภาคพื้น Indo-Pacific เพื่อสนับสนุนแผนปฏิบัติการ Operations Plan และปฏิบัติการในรูปแบบแนวคิด Concept Plan ในภูมิภาคปัจจุบัน 3 กรมได้รับการกำหนดไว้ 3 กองพันทหารราบเป็นกำลังเสริมหรือกำลังเพิ่มเติมให้กับกรมทหารราบนาวิกโยธินอื่นๆในกองพลนาวิกโยธินที่ 1 กองพันที่ 1 นาวิกโยธินที่ 4 ขึ้นสมทบกรมนาวิกโยธินที่ 1 ที่แคมป์เพนเดลตันแคลิฟอร์เนียกองพันที่ 2 นาวิกโยธินที่ 4 ขึ้นสมทบกรมนาวิกโยธินที่ 5 ที่แคมป์เพนเดลตันแคลิฟอร์เนียกองพันที่ 3 นาวิกโยธินที่ 4 ขึ้นสมทบกรมนาวิกโยธินที่ 7 ที่ศูนย์ปฏิบัติการรบร่วมอากาศพื้นดินนาวิกโยธิน 29 Palms แคลิฟอร์เนีย 4th Marine Regiment มีชื่อเล่นว่า The Oldest and the Proudest เก่าแก่ที่สุดและภาคภูมิใจที่สุดหรือ China Marines คติประจำใจ Hold High the Torch ถือคบเพลิงให้สูง U.S. Marine Corps Video by Lance Corporal Justin Cladera Edited by Fenoli Hunter
alright, Martinez? You alright? Okay, sir. Well, one right of us, we'll just fix it on the movement for the order movement. Alright. Pick up. He's down the hill. You should be able to go fix that if you need to. You give me an 8-digit pulse rep. They just put it right here. Yep, so everything goes to 6 and like 6. Sometimes I do, sometimes I don't.